สายฟ้าพายุแท็กทีมป๊าป๊าน็อตเข้าฟิตเนสพี่ผอมเพรียวแล้วหล่อมากเป็นฝาแฝดซุปตาตัวจิ๋วที่มีพี่แฟนคลับหลงรักตั้งแต่วันแรกที่ลืมตาดูโลกสำหรับน้องสายฟ้าน้องพายุลูกชายสุดที่รักของชมพู่อารยาและนักธุรกิจหนุ่มน็อตวิสรุตที่เผลอแป๊บก็โตเป็นหนุ่มหล่อวัย5 ขวบกันแล้วช่วงนี้สายฟ้าพายุก็เริ่มไปโรงเรียนกันแล้วเริ่มมีเพื่อนมีสังคมมีกิจกรรมมากยิ่งขึ้นอย่างล่าสุดพ่อน็อตก็พาลูกชายทั้งสองเข้าฟิตเนสไปออกกำลังกายเล่นกีฬากันอย่างสนุกสนานซึ่งจากคลิปก็ดูแล้วว่าพี่สายฟ้าพี่พายุค่อนข้างชอบด้านกีฬาไม่น้อยเลยทีเดียวเพราะนอกจากจะมีสุขภาพที่ดีแล้วยังทำให้ดูสูงโปร่งโตเป็นหนุ่มกันเร็วมากๆไม่แปลกที่แก้มอ้วนๆของเต้าพายุจะหายไปจนหมดอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ